สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมหลายๆคนชอบคิดว่าคนผิวมันโชคร้ายกว่าคนผิวแห้งเพราะว่าผิวมันเนี่ยมันแก้ยากกว่าผิวแห้งและคนผิวแห้งก็มักไม่เจอปัญหาอย่างเช่นสิวด้วยไม่จริงนะครับจากหัวอกคนที่มีผิวออกไปทางแห้งเนี่ยอิงบอกได้เลยว่าปัญหาที่พวกเราเจอเนี่ยมันรักษายากแล้วก็น่าปวดหัวไม่แพ้กันเลยวันนี้อิงก็เลยจะมาทำวิดีโอเอาใจชาวพลิกหลังกล่องผิวแห้งทุกคนโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวอิงจะมาช่วยให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับว่าคุณมีผิวแห้งแบบไหนแบบขาดน้ำมันขาดน้ำหรือว่าขาดทั้งคู่พร้อมกับสร้างรูทีนด้วยผลิตภัณฑ์ส่วนผสมเด็ดๆที่อิงเจอในช่วงนี้ที่อิงเชื่อว่าจะช่วยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนผิวจากกระดาษทรายนะครับกลายเป็นผิวอิ่มฟูแล้วก็สุขภาพดีถึงแม้ว่าจะมีงบจำกัดก็ตามถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งด้วยแล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าเอาล่ะครับมาม่าถ้วยนี้คืออะไรข้าวเที่ยงของอิงไม่ใช่นะครับมันเป็นตัวแทนของผิวที่มีสุขภาพดีจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันที่ช่วยให้เส้นเนี่ยมีความนุ่มหอมมันแล้วก็อร่อยนะครับถ้าเกิดมาม่าขาดน้ำมันไปและเหลือแต่น้ำเนี่ยมันก็จะไร้รสชาติไม่น่ารับประทานแต่ถ้าขาดน้ำไปแล้วมีแต่น้ำมันล่ะเส้นเนี่ยมันก็จะแข็งกระด้างกินไม่ได้นะครับอิงอยากให้เพื่อนๆทุกคนมองอาการผิวแห้งเป็นแบบนี้เลยนะครับผิวแห้งอาจจะเกิดจากการขาดน้ำขาดน้ำมันหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะขาดทั้งคู่เลยนะครับและถ้าไม่แก้ไขให้ถูกจุดเนี่ยผิวของคุณก็ยังจะคงเป็นมาม่าถ้วยหนึ่งที่ไม่น่ารับประทานก่อนอื่นเลยเนี่ยผิวแห้งที่ขาดน้ำมันเนี่ยมันเป็น skin type นะครับหรือว่าเป็นสภาพผิวของเราโดยธรรมชาติที่เราได้มาจากกรรมพันธุ์แปลว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนมันได้อย่างถาวรแต่ว่าเราสามารถช่วยมันได้ชั่วคราวนะครับโดยการใช้พวกสกินแคร์ที่มีส่วนประกอบของน้ำมันในอีกมุมหนึ่งเนี่ยผิวแห้งที่ขาดน้ำเป็นอาการชั่วคราวเท่านั้นนะครับที่เกิดเมื่อเกราะป้องกันผิวของเรามีความอ่อนแอไม่ว่าจะจากการใช้โฟมล้างหน้ารุนแรงการแอบสครับผิวนะครับหรือว่าแม้แต่การใส่แมสหน้าทั้งวันนะครับที่มันถูกับผิวอยู่ตลอดเวลาหรือที่อิงเจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือการใช้พวกสกินแคร์แอคทีฟแรงๆช่วยผลัดเซลล์ผิวเยอะจนเกินไปซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้เกราะป้องกันผิวของเราไม่แข็งแรงทำให้มันกักเก็บน้ำไว้ในผิวไม่ให้ระเหยออกไปไม่ได้นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า trans epidermal water loss นั่นเองซึ่งก็นำไปสู่ปัญหาเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นการระคายเคืองการอักเสบความแดงแล้วก็สิวด้วยนะครับใช่แล้วคนที่มีผิวแห้งเนี่ยถึงมีสิวได้นะครับเพราะว่าเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงนั่นเองโดยส่วนใหญ่เนี่ยอิงพบว่าคนที่บอกว่าตัวเองมีผิวแห้งเนี่ยจะมีผิวที่ขาดทั้งน้ำและน้ำมันแต่กำลังใช้สกินแคร์ที่ช่วยแค่ด้านเดียวอยู่ซึ่งก็ทำให้ผิวไม่ดีสักทีนะครับเพราะว่าอย่างที่อิงได้อธิบายไปเนี่ยการมีมาม่าที่อร่อยต้องคำนึงถึงทั้งสัดส่วนน้ำและน้ำมันอย่างฉลาดถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรูทีนกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกสำหรับสกินแคร์รูทีนในช่วงตอนเช้าก็คือการล้างหน้าสำหรับคนที่มีผิวแห้งเนี่ยอิงบอกได้เลยว่าการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าโดยไม่ใช้โฟมล้างหน้าในช่วงตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าสารทำความสะอาดในโฟมล้างหน้าเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า surfactants นะครับมันจะมีหน้าที่ดึงสิ่งสกปรกออกจากผิวแต่มันไม่เลือกนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งสกปรกอย่างเช่นฝุ่นเหงื่อแบคทีเรียที่เราต้องกำจัดและอะไรเป็นไขมันดีที่เราต้องการเก็บรักษาเอาไว้มันก็จะล้างทุกอย่างออกไปจนหมดเพราะฉะนั้นสำหรับคนผิวแห้งอิงแนะนำให้ข้ามไปขั้นตอนที่2ของรูทีนเลยนั่นก็คือการใช้ moisturizer เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดสำหรับคนผิวแห้งแต่ในขณะเดียวกันเป็นขั้นตอนที่อิงพบคนผิวแห้งทำผิดพลาดแล้วก็เข้าใจผิดบ่อยที่สุดอย่างแรกเลยนะครับอิงชอบเจอคนผิวแห้งที่คิดว่าเขาต้องใช้ไนท์ครีมของ Counter Brand ราคาหลายพันบาทนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่แต่ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือถ้าดูส่วนผสมให้เป็นเนี่ย moisturizer drugstore ทั่วไปก็มีส่วนผสมสำคัญที่ครบแล้วส่วนผสมที่หมายถึงคืออะไรส่วนตัวเนี่ยอิงเรียกมันว่า Holy Trinity นะครับซึ่งประกอบไปด้วย humectants
emollients แล้วก็ occlusives humectants ก็คือส่วนผสมที่จะเป็นเหมือนแม่เหล็กช่วยดึงน้ำจากในอากาศเข้ามาในผิวนะครับซึ่งตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น glycerin sodium hyaluronate แล้วก็ betaine emollients ก็คือน้ำมันต่างๆที่จะแทรกซึมเข้าไประหว่างช่องในผิวของเรานะครับทำให้มันดูเรียบเนียนอิ่มฟูนะครับแล้วก็สวยกริบสวยกริบตัวอย่างง่ายๆก็คือพวกน้ำมันพืชต่างๆนะครับสุดท้ายเนี่ย occlusives นะครับเป็นกลุ่มส่วนผสมที่จะช่วยเคลือบแล้วก็สร้างฟิล์มปกป้องผิวแล้วก็ช่วยไม่ให้น้ำเนี่ยมันระเหยออกจากผิวนั่นเองตัวอย่างก็จะมีอย่างเช่น petroleum mineral oil silicones ต่างๆนะครับอย่างเช่น dimethicone กับ cyclomethicone shea butter fatty alcohols และจริงๆ emollients ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มีคุณสมบัติเป็น occlusive ในตัวอยู่บ้างแล้วนะครับสิ่งที่อิงมักเจอคืออะไรคนผิวแห้งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แต่พวกสกินแคร์ที่มี humectants เติมน้ำอย่างเดียวอย่างเช่นเซรั่มแล้วก็น้ำตบเหลวๆต่างๆโดยที่ไม่เคยตามด้วย moisturizer ที่มี emollients หรือว่า occlusive เลยซึ่งพลาดมากๆนะครับเพราะว่า1เลยถึงคุณจะเติมน้ำให้ผิวเยอะจนหมดก๊อกหมดแท้งน้ำนะครับแล้งกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ตามด้วยอะไรที่มันจะกักเก็บน้ำอันนั้นไว้ให้อยู่ในผิวให้ได้เนี่ยทุกอย่างมันก็สูญเปล่าและ2อย่าลืมว่าการเติมน้ำเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเลยถ้าเกิดผิวของคุณขาดน้ำมันเพราะฉะนั้นคนที่มีผิวแห้งถึงต้องเลือก moisturizer ที่มี Holy Trinity นะครับหรือว่า humectants emollients กับ occlusives จะได้เป็นการเติมน้ำมันแล้วก็กักเก็บน้ำไว้พร้อมๆกันในขั้นตอนเดียวจบวันนี้เนี่ยอิงก็มีตัวอย่างมาให้ดูเป็น case study นะครับนั่นก็คือตัว Physiogel Soothing Care AI Cream หลอดนี้ซึ่งอิงได้รับสปอนเซอร์มาเพื่อนำเสนอในวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าอิงเชื่อว่ามันน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่มีผิวแห้งแล้วก็มีงบจำกัดและทางแบรนด์ก็ให้อิงนำเสนอได้แบบตรงไปตรงมาเช่นเคยก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ทางแบรนด์ด้วยนะครับในส่วนของ humectants เนี่ยตัวนี้เขาก็มี betaine กับ glycerin นะครับที่จะช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีมากๆในด้านของ emollients ที่เป็น occlusive อยู่ในตัวด้วยเนี่ยเขาก็จะมี olive oil olive oil palm oil แล้วก็ squalane นะครับที่จะช่วยเติมน้ำมันให้ผิวแล้วก็ช่วยกักเก็บน้ำไว้ได้บางส่วนด้วยอย่างที่เห็นเลยนะครับส่วนผสมพวกนี้มันจะทำให้เนื้อที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นครีมเข้มข้นที่อิงคิดว่าเป็นสวรรค์สำหรับคนที่มีผิวแห้งเลยเอาละครับนอกเหนือจาก humectants emollients แล้วก็ occlusives ที่คนผิวแห้งควรมองหาใน moisturizer เนี่ยอย่างที่2ที่คนผิวแห้งควรมองหาก็คือส่วนผสมที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวเพราะอย่าลืมว่าเกราะป้องกันผิวที่ไม่แข็งแรงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเนี่ยมันระเหยออกและทำให้ผิวแห้งขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของทาง Physiogel เหมือนกันนะครับเขามีสิ่งที่เรียกว่า biomimic technology เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์เขาที่ใช้กลุ่มส่วนผสมต่างๆที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับไขมันในเกราะป้องกันผิวของเราแปลว่าส่วนผสมพวกนี้มันจะสามารถซึมเข้าผิวเราได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวนั่นเองอย่างเช่น glycerin ที่คล้ายกับ glycerol squalane ที่คล้ายกับ squalene แล้วก็ hydrogenated lecithin ที่คล้ายกับส่วนประกอบในเซลล์ผิวของเรานะครับและจะสามารถช่วยในการดูดซึมของส่วนผสมเข้าผิวได้ดีขึ้นนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี palmitamide กับ acetamide MEA ด้วยนะครับที่เป็นส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนในด้านการช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบลดอาการแดงแล้วก็ลดอาการคันได้ด้วยทำให้มันเหมาะสำหรับคนที่มีโรคผิวหนังเอ็กซิมานะครับหรือว่าเกราะป้องกันผิวที่ไม่แข็งแรงตั้งแต่เกิดและแน่นอนตัวนี้เขาก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับโดยรวมเนี่ยอิงก็เลยคิดว่าเป็น moisturizer ที่ครบแล้วก็จบมากๆสำหรับคนที่มีผิวแห้งไม่ว่าจะเป็นขาดน้ำหรือขาดน้ำมันหรือทั้งคู่นะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายในช่วงเช้ากันนะครับก็คือการทาครีมกันแดดเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราต้องปกป้องผิวจากแสง UV ไม่ให้มันทำลายเกราะป้องกันผิวได้เพิ่มเติมสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะครับอิงแนะนำว่าให้เลือกครีมกันแดดที่ไม่มีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กหรือว่า denatured alcohol เอาไว้ก่อนอิงอยากเน้นว่าแอลกอฮอล์พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับแต่ว่ามันแค่เหมาะกับคนที่มีผิวมันมากกว่าเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดความแห้งได้เฉยๆกันแดดตัวหนึ่งที่อิงแนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวแห้งก็คือ Isntree Hyaluronic Acid Watery Sun Gel SPF 50+ PA บวก 4 ตัวอันนี้ก็หลอดที่2ของอิงแล้วนะครับโดนยูทูบเบอร์ต่างประเทศตกมาจนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าชอบมากๆในด้านของ humectants เนี่ยเขามี Hyaluronic Acid มาให้ถึง8ขนาดโมเลกุลเลยนะครับซึ่งก็จะสามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิว
ได้แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นในหลายๆระดับของผิวหนังชั้นบนแต่แน่นอนพอมี humectants แล้วก็ต้องมี emollients กับ occlusives ช่วยเติมน้ำมันแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ซึ่งตัวนี้เขาก็มี olive oil แล้วก็ hydrogenated lecithin เหมือนกับที่อยู่ใน physio gel เลยแล้วก็มี ceramide NP มาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้อีกด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยเนื้อเขามันจะออกมาเป็นครีมนะครับชุ่มชื้นยาวนานแล้วก็เหมาะกับคนที่มีผิวแห้งมากๆเขาเป็น hybrid sunscreen ที่มีฟิลเตอร์มาให้หลายตัวเลยนะครับอย่างเช่น Octisalate Homosalate แล้วก็ Parcel SLX ที่กัน UVB แล้วก็ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆที่คงทนมากๆนะครับอย่างเช่น Uvinol A+ กัน UVA Tenasorb S กับ M ที่กันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะครับสำหรับราคาเนี่ยตัวนี้อยู่ที่590 บาทนะครับและตอนนี้ยอดรวมของเราก็อยู่ที่ 1,189 บาทเอาละครับมาถึงรูทีนในช่วงตอนเย็นกันบ้างดีกว่าขั้นตอนแรกเลยก็คือการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าซึ่งเป้าหมายหลักของเราในการหาโฟมล้างหน้าเนี่ยมีอยู่2อย่างด้วยกันอย่างแรกคือการหาโฟมล้างหน้าที่มี surfactants ที่อ่อนโยนนะครับที่จะไม่ดึงไขมันดีๆของผิวเราเนี่ยออกไปเยอะจนเกินไปอย่างที่2ก็คือการหาโฟมล้างหน้าที่มีค่า pH ประมาณ 5.5 นะครับซึ่งเป็นค่าที่เหมาะกับเกราะป้องกันผิวธรรมชาติของเราแล้วก็จะไม่รบกวนมันเพราะฉะนั้นตัวที่อิงแนะนำได้ก็คือเซงกะ Perfect Whipล้อเล่นนะครับตัวนั้นเนี่ยคนผิวแห้งอย่าเผลอสบตามันตอนเดินในซูเปอร์เด็ดขาดผ่านเคาน์เตอร์ก็ให้ปิดตาเอาไว้นะครับตัวหนึ่งที่อิงไม่ได้พูดถึงมานานมากแล้วแต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันดีกับคนผิวแห้งมากๆเลยเนี่ยก็คือตัว Simple Water Booster Micellar Cleansing Facial Gel Wash ก่อนอื่นเลยฝากทีมการตลาดช่วยเปลี่ยนชื่อน้องหน่อยนะครับยาวกว่านี้ก็ชื่อกรุงเทพมหานครแล้วจุดเด่นของตัวนี้คือมี surfactant ที่อ่อนโยนมากเลยนะครับมีอยู่แค่ตัวเดียวด้วยนั่นก็คือ Cocamidopropyl Betaine ซึ่งแปลว่ามันจะดึงน้ำมันออกจากผิวเราน้อยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งมากๆแล้วเขาก็ยังมี humectants ช่วยดึงน้ำเข้าผิวอย่างเช่น Panthenol Glycerin แล้วก็ Saccharide Isomerate ให้อีกด้วยตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีส่วนผสมอะไรที่ว่อนเวอร์เลยนะครับทำหน้าที่ที่มันควรทำได้แล้วก็แค่นั้นจบก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่อิงจะคอยแนะนำอยู่ตลอดนะครับที่สำคัญคือราคาดีมาก279 บาทสำหรับตั้ง150 ml ทำให้ยอดรวม Final ของเราเนี่ยอยู่ที่ 1,468 บาทนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ตบน้ำออกจากผิวบางส่วนก็พอและอย่าเพิ่งรีบใช้ผ้าขนหนูเช็ดให้รีบโปะ Moisturizer ลงแทนนะครับตอนที่หน้ายังเปียกๆอยู่เป็นเคล็ดลับที่ life changing มากเลยนะครับบอกเลยเพราะว่าส่วนผสม humectants ใน Moisturizer อย่างเช่น Physio Gel เนี่ยมันจะช่วยดึงน้ำที่เกาะอยู่บนผิวให้เข้าไปข้างในและ emollients กับ occlusives เนี่ยมันก็จะรีบทำหน้าที่ช่วยกักเก็บน้ำอันนั้นเนี่ยไว้ในผิวนั่นเองเอาละครับด้วย skin care แค่3ตัวนี้กับงบเริ่มต้นแค่ 1,468 บาทเท่านั้นอิงเชื่อเลยว่าเป็นรูทีนพื้นฐานที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยมีผิวแห้งขาดน้ำมันและขาดน้ำให้มีผิวสุขภาพดีขึ้นได้มากๆเลยไม่ต้องหาอะไรที่แพงๆเว่นเวอร์หลากหลายขั้นตอนที่เพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเลยด้วยแน่นอนอันนี้ก็เป็นแค่รูทีนสาธิตเท่านั้นนะครับแต่อิงเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถนำคอนเซปต์ต่างๆจากวิดีโอนี้อย่างเช่นความแตกต่างระหว่างผิวแห้งขาดน้ำกับขาดน้ำมันหรือว่าเรื่อง humectants emollients กับ occlusives ต่างๆเนี่ยไปช่วยพลิกหลังกล่องดูนะครับแล้วก็หาสิ่งที่เข้ากับผิวของตัวเองได้มากที่สุดและเมื่อเรามีรูทีนพื้นฐานที่คงที่แล้วก็ strong แบบนี้แล้วเนี่ยเราถึงเริ่มคิดที่จะสามารถหาส่วนผสม active ต่างๆที่มาช่วยรักษาปัญหาผิวเฉพาะเจาะจงที่เรามีอยู่ได้อย่างเช่นอาจจะเป็น adapalene หรือว่า benzoyl peroxide หรือว่ากรดต่างๆที่จะช่วยเรื่องสิวหรือ azelaic acid สำหรับคนที่อยากได้เรื่องรอยดำรอยแดงหรือสำหรับคนที่ต้องการเรื่องริ้วรอยก็หาวิตามิน A อย่าง tretinoin มาได้นะครับซึ่งอิงก็เคยมีวิดีโออธิบายวิธีการเลือกแล้วก็ใช้ส่วนผสม active พวกนี้หลากหลายวิดีโอเลยนะครับก็สามารถไปไล่ดูได้แต่จำไว้เลยนะครับว่าผิวของเราเป็นอวัยวะที่ฉลาดมากๆการเริ่มต้นจากแค่รูทีนเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยแค่นี้ก็สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ผิวเราสามารถทำหน้าที่รักษาตัวมันเองได้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณที่มีผิวแห้งด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วอิงจะขออนุญาตไปกินมาม่าก่อนสวัสดีครับ ร้อน